มาถึงเมนูที่2แล้วนะครับเมนูนี้เราเอาใจคนรักราดหน้าเลยนะครับเราจะเปลี่ยนราดหน้าธรรมดาให้กลายเป็นราดหน้าเส้นใหญ่กรอบนะครับมาดูกันว่ามันจะน่ากินอร่อยแค่ไหนกินเข้าไปน้ำราดหน้านัวๆจะกินกับเส้นกรอบๆกรึบๆเนี่ยจะได้รสสัมผัสที่แปลกใหม่อร่อยแค่ไหนไปทำกันเลยนะครับน้ำราดหน้านะครับขั้นต้นเราก็ต้องหมักหมูกันก่อนนะครับให้หมูส่วนสะโพกของเราเนี่ยหั่นเป็นชิ้นพอคำหมักให้เข้าเนื้อก่อนที่จะเอาไปทำน้ำราดหน้ากันนะครับนี่หมูส่วนสะโพกหั่นเป็นชิ้นพอคำเรียบร้อยเราใส่ไปในอ่างผสมเตรียมหมักได้เลยเครื่องหมักมีอะไรบ้างนะครับมีแป้งมันเดี๋ยวเราจะใช้แป้งมันประมาณสักช้อนนิดหน่อยจากนั้นนะครับเราจะหมักด้วยน้ำมันหอยใส่ไปเลย2 ช้อนตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ2 ช้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหนึ่งประมาณ1 ช้อนชาคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้อย่างนี้ก่อนนะครับระหว่างที่รอหมูหมักเนี่ยเราไปทอดเส้นกันเลยนะครับวิธีการทอดเส้นใหญ่นะครับให้กรอบให้ติดกันเป็นก้อนนะครับคือเราต้องคลี่เส้นให้เป็นแผ่นเดียวอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆใส่ลงไปทีละเส้นนะครับให้เขาขึ้นฟูก่อนแล้วค่อยๆใส่ต่อค่อยๆทอดไปนะครับนี่ทอดไปพลิกกลับบ้างเสร็จแล้วนะครับเส้นใหญ่ทอดกรอบพร้อมที่กินกับน้ำราดหน้าเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดหน้ากันเลยน้ำราดหน้านะครับก็ต้องกินกับผักคะน้านะครับคะน้าไทยเนี่ยต้นใหญ่นี่ผมทำให้ดู2แบบที่ปอกโคนแล้วลิดใบที่แข็งแล้วนะครับคะน้าต้นเบลเลอร์เนี่ยสุดท้ายพอเอาใบที่แข็งออกเนี่ยมันก็เหลือนิดเดียวนะส่วนคนต้นเนี่ยเราปอกซะเอาเปลือกแข็งๆที่อยู่ผิวรอบนอกของคนคะน้าเนี่ยออกสิ่งที่เราควรจะทำก็คือหั่นก้านให้มันเป็นท่อนไว้เก็บก้านที่มันเป็นก้านอย่างนี้เก็บไว้สวยดีที่เหลือก็หั่นเป็นท่อนนะครับเตรียมไว้เลยประมาณนี้นะครับเตรียมไว้จากนั้นเนี่ยตั้งไฟพอเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดหน้ากันเลยนะครับขั้นต้นก็คือว่าเราจะเอาน้ำมันที่เราทอดเส้นนะครับประมาณ3 ช้อนเตรียมเอาไว้ใส่น้ำมันแล้วเปิดไฟเลยพอน้ำมันร้อนนะครับเราจะเอาหมูที่เราหมักไว้นะครับลงไปผัดเลยเราก็กลับด้านหน่อยผัดให้สุกพอหมูเริ่มสุกนะครับเราจะใส่คะน้าลงไปผัดด้วยหรือว่าเราจะกินผัดคะน้าดีจากนั้นนะครับจะใส่เต้าเจี้ยวดำเข้าไปเลยตามด้วยซอสปรุงรสใส่น้ำตาลตามลงไปปรุงรสนะครับประมาณสัก2 ช้อนชาจากนั้นก็ตามด้วยน้ำซุปไปเลย พ
ตอนนี้ค่าศึกสงบแล้วเหมือนพายุสงบท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อคนทุกอย่างเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวชิมรสชาติหน่อยกำลังดีเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำข้นโดยการใส่แป้งมันลงไปนะครับแต่ก่อนที่จะใส่แป้งมันลงไปเนี่ยต้องผสมแป้งมันกับน้ำซะก่อนให้แป้งมันละลายคนให้ละลายแนะนำว่าค่อยๆใส่แป้งมันจนน้ำราดหน้าของเราข้นตามที่เราชอบนะครับแล้วก็หยุดอย่าใส่ทีพรวดไปเลยเดี๋ยวกลายเป็นขนมเปียกปูนวิธีการก็ใส่คนนะครับใส่ไปด้วยคนไปด้วยใส่ไปด้วยคนไปด้วยสังเกตว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยแป้งมันเจอความร้อนเนี่ยแป้งมันเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคนทันทีเลยปุ๊บแป๊บเดียวนะครับคนขึ้นเลยคนขึ้นเลยเนี่ยใกล้แล้วใครชอบใสชอบบางกว่านี้ก็ลดแป้งมันลงนะครับใครชอบเหนียวกว่านี้ก็เพิ่มแป้งมันเข้าไปได้ประมาณนี้น่าจะกำลังดีเมื่อได้ความเหนียวนะครับตามที่ต้องการแล้วนะครับปล่อยให้เดือดเพื่อให้แป้งมันสุกประมาณ2 นาทีแล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยตอนนี้ราดหน้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นใหญ่ทอดกรอบเรียบร้อยน้ำราดหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าก่อนที่จะจัดจานนะครับชิมเล็กๆน้อยๆฟังเส้นใหญ่ดูนะครับกรอบจริงราดน้ำราดหน้าลงไปเลยปกติเราจะกินเส้นนุ่มๆใช่ไหมครับกัดไปเส้นกรอบน้ำราดหน้าเนี่ยเราใช้สต๊อกหมูแบบทำมาอย่างดีกลมกล่อมมากปรุงรสเป๊ะมีคะน้ายังกรอบแล้วก็นุ่มด้วยในเวลาเดียวกันอร่อยจัดจานเลยเท่านี้นะครับราดหน้าเส้นใหญ่กรอบของเราเนี่ยนะครับที่ทั้งเก๋ทั้งอร่อยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับผ่านไปแล้วนะครับกับ2 เมนูแรกช่วงหน้าพบกับเมนูตามสั่งไม่สิ้นคิดที่ครีเอทสุดๆรสแซ่บจี๊ดจะเป็นอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับ